คุณผู้ชมครับรู้ไหมว่าปี 2026 นี้ปฏิทินเหมือนตั้งใจแกล้งเราเลยเพราะวันศุกร์ที่ 13 ดันโผล่มาทักทายถึง 3 ครั้งเลยนะกุมภาพันธ์มีนาคมแล้วก็ข้ามไปพฤศจิกายนหูยแค่ได้ยินคำว่าศุกร์13ก็อยากจะข้ามวันไปเลยค่ะเหมือนมีเงาดำๆแอบอยู่หลังเลขปฏิทินยังไงไม่รู้เลย จริงๆนะครับและความกลัวนี้ไม่ได้มีแค่ในหนังด้วยนะในโลกความเป็นจริงมีคนไม่กล้าเดินทางไม่กล้าเซ็นสัญญาหรือไม่ยอมเริ่มงานใหม่เลยจนมีการประเมินว่าเศรษฐกิจโลกสูญเสียเงินระดับหลัก100 ล้านดอลลาร์ในบางปีที่มีศุกร์13เชียวนะ เดี๋ยวนะคะ กลัววันในปฏิทินจนเงินหายวูบเลยเหรอคะเนี่ยนี่มันอาถรรพ์ผีหรืออาถรรพ์คนกันแน่คะนั่นสิครับ วันนี้ Zero to Know จะพาไปไขคำตอบว่าทำไมวันธรรมดาวันหนึ่งถึงกลายร่างเป็นสัญลักษณ์แห่งความซวยระดับโลกได้ แล้วก็ที่พีคที่สุดคือ เรื่องอัศวินเทมพลาที่เขาเล่าต่อๆกันมาเนี่ย มันจริงแค่ครึ่งเดียวนะ อ้าวโดนแกงกันมาตลอดเหรอคะเดี๋ยวรู้กันนะครับ ไปเริ่มกันเลย ก่อนอื่นผมต้องบอกแบบนักวิทยาศาสตร์ แต่พูดภาษาชาวบ้านนะว่าศุกร์13มันไม่ได้เกิดมาเป็นแพ็กเกจคู่ตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์หรอกครับ แต่จริงๆแล้วมันคือการฟิวชั่นหรือการรวมร่างของความซวย2อย่างมารวมร่างกัน เอ๊ะฟิวชั่นเหรอคะคือเดิมทีมันแยกกันอยู่เหรอคะเนี่ยใช่เลย แยกเป็น 1. ความกลัวเลข 13 Triskaidekaphobia กับ 2. ความเชื่อว่าวันศุกร์เป็นวันอัปมงคล อ๋อเหมือนเอาตัวท็อปความซวย2 สายมาเจอกันเลยกลายเป็นซูเปอร์แบดลักใช่ไหมคะเป๊กเลยครับ มาดูที่เลข 13 ก่อนนะ สาเหตุที่คนเกลียดมัน เพราะเลข 12 ดันเป็นลูกรักเลย 12 เดือน 12 นักสัตว์ 12 เทพโอลิมปัส มันคือความสมบูรณ์แบบ พอมี 13 โผล่มาปุ๊บ มันเลยกลายเป็นส่วนเกินที่ทำลายสมดุลไปซะงั้น อืนึกภาพออกเลยค่ะ เหมือนโต๊ะจีนเขานั่งกัน10 คน พอมีคนที่11มาแทรกเข้ามาคืออึดอัดทันทีเลย ประมาณนั้นแหละครับ แล้วก็ส่วนตำนานที่คลาสสิกที่สุดคือตำนานนอร์สครับ งานเลี้ยงเทพมี 12 องค์ อยู่ดีๆ โลกิ เทพจ้องปันก็โผล่มาเป็นแขกคนที่ 13 แล้วผลที่ออกมาคือ เทพเบลเดอร์ตาย โลกเข้าสู่ความมืดมิดเลยครับ อืมแขกไม่ได้รับเชิญนี่แหละตัวดีจริงๆ แล้วฝั่งศาสนาคริสต์ล่ะคะ ก็คล้ายๆกันเลยครับ The Last Supper หรืออาหารมื้อสุดท้าย บนโต๊ะมี 13 คน และคนที่เชื่อกันว่าเป็นคนสุดท้ายหรือคนที่ 13 ก็คือยูดาสผู้ทรยศพระเยซูนั่นเอง โอเค เก็ตละค่ะ เลข 13 คือเลขเห็นการหักหลังและความตาย เข้าใจแล้ว แล้ววันศุกร์ล่ะคะ ชื่อดูมีความสุข Friday ดีน่าจะตาย เดิมทีมันมาจากชื่อเทพีฟริกหรือเฟรย่าแห่งความรักนะครับ แต่พอศาสนาเปลี่ยนขั้วความเชื่อเดิมถูกมองเป็นนอกรีดเทพีแห่งความรักก็เลยโดนบิดให้กลายเป็นภาพลักษณ์ของแม่มดแถมในอังกฤษยุคก่อนวันศุกร์ยังเป็นวันประหารหรือ Hangman's Day ด้วยซ้ำ สรุปคือเลข 13 ก็แย่ วันศุกร์ก็เลือดเย็น พอมาชนกันตุ้ม คนก็เลยเชื่อสนิทใจแบบไม่ต้องสืบเลยสินะคะ แต่เดี๋ยวนะครับ ช้าก่อนนะ จุดที่คนชอบแชร์กันผิดๆคือเรื่องนี้แหละ เรื่องอัศวินเทมพลาครับ อ๋อ เรื่องนี้เคยได้ยินค่ะ ที่ว่ากษัตริย์สั่งจับกุมอัศวินและเผาทั้งเป็น จนเกิดคำสาปขึ้นมาใช่ไหมคะ เหตุการณ์นั้นน่ะเรื่องจริงนะครับ เช้ามืดวันศุกร์ที่ 13 ตุลาคม คริสตศักราช 1307 พระเจ้าฟิลิปที่ 4 แห่งฝรั่งเศส สั่งกวาดล้างเทมพลาจริงๆ ฆ่าจริงๆ และผู้นำอย่างชาร์กเดอโมเลก็สาปแช่งไว้ก่อนตายด้วยนะ ว่ากษัตริย์จะตายตามไปด้วย ซึ่งปรากฏว่าก็ตายจริงๆด้วยนะครับ ขนลุกเลยนะคะเนี่ย แบบนี้ก็ชัดแล้วเนี่ยค่ะว่าอาถรรพ์ศุกร์13 มาจากเรื่องนี้เลยสิคะ นี่แหละจุดพีคครับ นักประวัติศาสตร์บอกว่า คนยุคนั้นเขากลัวเหตุการณ์นี้ก็จริง แต่ไม่ได้ผูกใจเจ็บกับคำว่า Friday the 13 ขนาดนั้นหรอกครับ การเอาเรื่องเทมพลามาโยงกับความซวยของศุกร์13 แบบเป็นตุเป็นตะเนี่ยเพิ่งมาฮิตเอามากๆในศตวรรษที่ 20 นี่เองนะ อ้าว จริงเหรอคะ แล้วใครเป็นคนปั่นกระแสล่ะคะ ตัวการสำคัญคือนิยายเลย ปี 1907 มีนิยายขายดีชื่อ Friday the 13th เขียนโดยโทมัส W. ลอสันพล็อตเรื่องคือนายนาค้าหุ้นใช้วันศุกร์13 ปั่นตลาดหุ้นจนพังพินาศเลย โห คือนิยายดังจนคนอินแล้วกลายเป็นความเชื่อจริงไปเลยเหรอคะเนี่ย ถูกต้องแล้วครับ มันคือพลังของ pop culture ผสมกับความเชื่อเดิม
สรุปง่ายๆก็คือเทมพลาคือเรื่องจริงนะ แต่การโยงเป็นต้นกำเนิดอาถรรพ์ทั้งหมด อาจเป็นการตลาดและเรื่องเล่าที่เพิ่งสร้างใหม่มาก็ได้ครับ อืม ฟังแล้วเปลี่ยนมุมมองเลยจริงๆค่ะ แสดงว่าความกลัวส่วนใหญ่มันอยู่ที่ใจและพฤติกรรมของเรามากกว่านะคะ ใช่เลยครับ มีสถิติจากเนเธอร์แลนด์บอกว่า อุบัติเหตุรถยนต์ในวันศุกร์ 13 กลับน้อยกว่าวันศุกร์ปกติด้วยซ้ำเลยนะครับ เพราะคนกลัวก็เลยขับรถระวังตัวเป็นพิเศษ นี่มันตลกร้ายชัดเลยนะคะ สรุปคือถ้าเราไม่ประมาทวันไหนก็เป็นวันดีได้ทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างนะครับ วันซวยของแต่ละชาติก็ไม่เหมือนกัน สเปนกับกรีซเขากลัววันอังคารที่ 13 ส่วนอิตาลีเขากลัววันศุกร์ที่ 17 เพราะเลข 17 โรมัน IVXII สลับตัวอักษรได้เป็นคำว่าวิกสิแปลว่าฉันตายแล้ว โอ้ยสรรหาจะกลัวกันจริงๆ มนุษย์เรา งั้นปี 2026 นี้เจอศุกร์13 3 รอบก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะคะทุกคน ให้คิดซะว่าเป็นวันรำลึกประวัติศาสตร์สนุกๆ แบบนี้ดีกว่าค่ะ ถูกต้องมากครับ ใครมีประสบการณ์อะไรแปลกๆ หรือขำๆในวันศุกร์ 13 ก็คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังดังหน่อยนะครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระ เปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ กับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิปครับ